ถ้าเกิดว่ามีเรือนี่พี่ก็ว่าจะชวนโฟนเนี่ยลงไปนั่งเปิดตรงนี้เลยแล้วก็เปิดรายการกลางเรือแต่ยาดีกว่านะยาดีกว่าตรงนี้ก็พอละครับใช่ตรงนี้ก็โอเคแหละเพราะว่ามันพื้นที่มันกว้างมากพี่แล้วก็บรรยากาศก็ดีนะพี่แกรู้สึกว่าลมพัดตลอดไหมลมพัดตลอดเลยฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังที่แบบในพื้นที่อ่ะมีสระน้ำขนาดใหญ่มากๆแล้วพี่ว่ามันก็ช่วยในเรื่องของแบบสุนทรียะอารมณ์หรือว่าการมาใช้ชีวิตนะใช่มันมีธรรมชาติมันมีน้ำอยู่โดยรอบเลยหลายๆคนเองก็มองหาบ้านลักษณะนี้ที่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพโดยตรงนะใช่ขยับมาหน่อยแล้วก็เราได้ซื้อที่ดินได้กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นใช่ซึ่งที่นี่ก็เหมือนกันคอนเซ็ปต์คล้ายๆกันเลยก็คือตัวโอนเนอร์เนี่ยก็คืออยู่ในกรุงเทพเนาะแล้วเขาก็หาที่บริเวณที่ห่างจากกรุงเทพสักประมาณชั่วโมงนึงหรือชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยจริงๆถามว่าโลเคชั่นมันอาจจะไม่ได้เป็นป๊อปปูล่าเท่าเขาใหญ่อะไรเงี้ยเพราะว่าที่นี่มันคือกำแพงแสนสถานที่ท่องเที่ยวมันไม่เยอะแต่มันเหมาะสำหรับกับการมาพักผ่อนจริงๆในเรื่องของแบบความสงบโดยรอบของพื้นที่มันยังไม่ได้เจริญมากอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเลือกมาใช้ชีวิตในอนาคตแล้วกันกับวันพักผ่อนณปัจจุบันคือเขาก็ทำงานในกรุงเทพเสาร์อาทิตย์เขาก็มาใช้ชีวิตที่นี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนที่โฟสมาเห็นไซต์นี้ครั้งแรกเนี่ยเรารู้สึกยังไงแล้วเราเริ่มมีทำการวิเคราะห์ไซต์แบบไหนยังไงบ้างบริบทโดยรอบอะไรเงี้ยโอเคก็ต้องเกริ่นก่อนว่าพื้นที่ทั้งหมดประมาณ11ไร่หรือ13ไร่เดี๋ยวผมจะไม่แม่นเนาะใช่แต่ว่าโดยประมาณ 70% เนี่ยจะเป็นน้ำหมดเลยที่แกเห็นด้านหน้าเราเนี่ยก็คือของเดิมเป็นแบบนี้เลยนะแบบนี้เลยนะครับมีด้านหน้าแล้วก็จริงๆมีด้านหลังด้วยก็มี2ส่วนเนาะแล้วก็อันนี้ส่งจากข้างเคียงจริงๆมีสระน้ำยาวขนาดกับตัวบ้านเลยเหมือนกันของเพื่อนบ้านเหมือนกันทำให้ถ้าสังเกตคือ1อุณหภูมิบรรยากาศตรงนี้เวลาลมมันพัดมามันช่วยเรื่องของความเย็นอุณหภูมิความเย็นจากน้ำขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็พื้นที่ดินก็มีแค่ตรงเกาะกลางอย่างเดียวกับด้านหน้าก็คือเป็นที่ทางเข้าเนาะซึ่งก็เป็นถนนยาวๆมาเลยใช่เป็นถนนยาวมาเลยแล้วก็เหมือนเป็นเกาะอะไรเงี้ยก็ตัวบ้านก็ตำแหน่งก็อยู่ตรงกลางของตัวที่ดินพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็ค่อนข้างจะเหมือนล็อกหรือกำหนดเราแล้วประมาณนึงเลยนะประมาณนึงแล้วว่าบ้านต้องอยู่ไปที่ดินของตรงนี้แหละแต่ว่าจะจัดอยู่ตรงไหนมันก็เดี๋ยวมาว่ากันแล้วก็ส่วนประกอบที่ว่าในเรื่องของการจัดบ้านนะตอนแรกพอดีพอมาเจอปุ๊บที่ดินละมันจะมีส่วนที่เป็นของเสาไฟฟ้าแรงสูงที่มันจะพาดผ่านของที่ดินด้วยพอมีเรื่องเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยมันก็จะมีระยะเรื่องกฎหมายเนาะเรื่องของระยะร่นอะไรอย่างเงี้ยว่าห้ามก่อสร้างภายใต้ประมาณ10 เมตรออฟเซต10 เมตรจากแนวไฟฟ้าแรงสูงอะไรเงี้ยครับพื้นที่บ้านก็ขยับมาติดส่วนด้านหน้าของที่อยู่ด้านหลังเราตรงนี้หน่อยก็คือด้านหน้าเราเนี่ยตอนนี้คือมันคือทิศเหนือเนาะผมก็เลือกบ้านแบบขวางตะวันก็คือว่าให้ด้านแคบเนี่ยอยู่ทางทิศตะวันออกแล้วก็ตะวันตกให้ตัวบ้านเนี่ยรับแดดได้น้อยที่สุดอะไรครับแล้วก็ส่วนคอนเซปต์ในการวางก็แยกเป็น2อาคารก็คือเป็นอาคารหลังใหญ่กับอาคารหลังเล็กเนาะซึ่งจะแยกกันแค่ก็คือเป็นตัวโอนเนอร์เองแล้วก็ของคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นผู้สูงอายุแล้วด้วย1 ชั้นกับ2 ชั้นนะใช่ถึงจะ2 ชั้นเพราะว่าบางทีเขามีเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยใช้เสียงเนาะก็ให้แยกเลยดีกว่าจะได้ไม่รบกวนกันก็2เรือนนี้ก็ใช้ฟังก์ชันเชื่อมต่อกันเนาะเพราะว่าบ้านหลังใหญ่จริงๆไม่มีฟังก์ชันที่เป็นครัวไทยมีแค่แพนทรีเฉยๆครัวไทยก็ไม่ทำหลังเล็กคือการใช้ชีวิตก็ยังเชื่อมต่อกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยสมมุติจะเข้าครัวก็มีโอกาสได้ไปเจอพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแต่ว่า2หลังก็จะมีเป็นเหมือนแบบ cover walkway ใช่ walkway เชื่อมต่อกันโอเคฮะถ้าให้พูดถึงไซต์โดยรวมอีกทีนึงก็คือจากประตูทางเข้ารั้วหน้าบ้านใช่ไหมฮะถนนก็จะมีทางเดียวเลยก็คือเป็นยาวๆบังคับเลยก็คือเข้ามาเป็นยาวๆทางทิศตะวันตกเนาะของไซต์อะไรอย่างเงี้ยขนาบมาใช่แล้วก็จะมาเจอส่วนของที่จอดรถเลยแล้วก็เข้ามาสู่ตัวบ้านได้ครับใช่โอเคฮะงั้นเดี๋ยวชวนโฟร์ไปนั่งคุยกันมุมนี้ครับโอเคได้ครับคลิปนี้เรามีไทยอินด้วยนะครับมีใครเป็นเหมือนผมไหมครับเวลาเล่นเน็ตที่บ้านเนี่ยจะเจอปัญหาว่าเน็ตมันแรงเร็วไม่เท่ากันในแต่ละห้องในแต่ละชั้นครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเวลาที่ผมจะไลฟ์คอนเทนต์เนี่ยผมก็จะเลือกไลฟ์ที่ชั้น2ตรงห้องนั่งเล่นเพราะมันอยู่ใกล้เราเตอร์ครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามผมขึ้นไปชั้น3ตรงห้องนอนเนี่ยมันกระตุกเลยฮะอันนี้ยังไม่รวมถึงเวลาที่ผมเล่นเกมดูบอลดูซีรีส์หรือบางทีเราต้องโหลดไฟล์ใหญ่ๆมาเพื่อเช็คงานตัดต่อเนี่ยก็จะเจอปัญหาว่ามันจะมีบางมุมของบ้านที่มันเป็นจุดอับสัญญาณเน็ตขึ้นแค่ขีด2 ขีดเท่านั้นนะครับ
แต่วันนี้ปัญหาเรื่องเน็ตกากจะหมดไปนะครับเพราะผมมีเทคโนโลยีใหม่จาก Home Fiberland Plus เน็ตบ้านแรง1 กิกจาก AS 3BB Fiber 3 ครับเป็นแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่ให้ความเร็ว1 กิกะบิตเท่ากันทุกห้องทุกชั้นทั่วทุกมุมของบ้านเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นบ้านครอบครัวขยายที่มีคนอยู่กันหลายเจเนอเรชันเป็นบ้านแนวตั้งสูงๆที่มีหลายๆชั้นหรือเป็นทาวน์โฮมโฮมออฟฟิศที่มีพนักงานใช้อินเทอร์เน็ตกันแบบช่ำๆรับประกันได้เลยครับว่ายังไงก็ไม่มีจุดอับสัญญาณนะฮะเพราะนี่คือเจ้าแรกที่เขานำเทคโนโลยีสายเคเบิลใยแก้วโปร่งใสมาใช้เพื่อช่วยแก้ปัญหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากฉนวนบล็อกสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็คลื่นแม่เหล็กรบกวนครับตัวสายจะมีขนาดเล็กกว่าสายทั่วไปถึง5เท่านะครับแล้วก็รองรับความเร็วสูงสุดที่10กิกะบิตเลยครับและสายเองก็มีความยืดหยุ่นนะครับสามารถโค้งงอไปตามมุมต่างๆของบ้านได้เวลาที่เราติดตั้งเนี่ยมันจะเปรียบเหมือน invisible layer เลยครับก็คือเนียนไปกับตัวผนังหรือว่า element ต่างๆนะครับเหมือนกับเราไม่ได้ติดตั้งอะไรเลยครับที่สำคัญคือมีความทนทานนะครับสามารถอยู่กับเราไปได้ยาวนานถึง30 ปีเลยครับอีกอย่างที่สำคัญคือการทำงานของอุปกรณ์กระจายสัญญาณเราเตอร์ Wi-Fi 6 นะครับซึ่งความเจ๋งของมันก็คือมันสามารถจัดลำดับความสำคัญของการใช้งานภายในบ้านได้ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเตอร์อื่นๆทำไม่ได้นะครับแถมยังมีเราเตอร์ตัวลูกที่มาช่วยกระจายสัญญาณอีกด้วยพอมัน manage การใช้งานได้ก็จะช่วยกระจายความเร็วเน็ตให้เสถียรแรง1 กิกเท่ากันทุกห้องเพื่อให้ลงตัวกับการใช้งานของทุกคนในบ้านครับเราเตอร์ตัวนี้สามารถจะรองรับการทำงานของอุปกรณ์ได้มากถึง128เครื่องเลยนะครับดังนั้นไม่ว่าสมาชิกในครอบครัวคุณจะมีมากมายแค่ไหนอากงอาม่าพี่ป้าน้าอาเนี่ยหรือแม้กระทั่งพนักงานในออฟฟิศที่เยอะแยะมากมายก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของสัญญาณเน็ตเลยครับใครที่ต้องทนกับสัญญาณเน็ตห่วยๆแบบเดิมๆที่มันแรงไม่เท่ากันทุกห้องทุกชั้นนะครับอยากให้ลองเปลี่ยนมาใช้ Home Fiberland Plus นะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่899 บาทต่อเดือนเท่านั้นครับราคานี้เนี่ยเขา plus กล่องดูทีวี AS Playbox ที่สามารถจะดูซีรีส์ดูคอนเทนต์ดีๆจาก View แล้วก็ Monomax นะครับรวมถึงยัง plus เน็ตมือถือ AS ให้อีก20 กิกเลยครับสมัครได้เลยนะครับเพียงแค่โทร1175และ1530นะครับหรือเข้าไปดูข้อมูลในเว็บ AS Fiber และ 3BB ครับพิเศษสมัครวันนี้ฟรีค่าแรกเข้าด้วยนะครับผมจะขึ้นคอนแทคไว้ให้ที่หน้าจอแล้วก็ description ใต้คลิปครับเหมือนโฟนน่าจะพยายามทำบ้านมันเป็นแบบหน้ากว้างแล้วก็เปิดรับวิวสระน้ำขนาดใหญ่นี่เนาะใช่ซึ่งจริงๆอันนี้ไม่ใช่ออปชันแรกแล้วกันก่อนหน้านี้มันจะเป็นออปชันแบบพิมพ์นิยมก็คือเป็นกึ่งตัว U เนาะอ๋อใช่แล้วมีคอร์ดตรงกลางนี่มีคอร์ดตรงกลางแต่จริงๆบ้านแบบที่มีพื้นที่ตรงนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมีคอร์ดแล้วใช่ไหมพอคุยเรื่องของ requirement ที่เราพยายามรีดให้มัน simple ที่สุดเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกคือเข้ามาแค่2 อาทิตย์อะพอมันถ้ามันดีเทลมันเยอะหรือฟังก์ชันที่มันซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูแลเรื่องเซอร์วิสลำบากก็เลยพยายามให้มันง่ายที่สุดก็เลยทำ2 อาคารเนี้ยให้เป็นหน้ากระดานเรียงเลยอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้ในเรื่องของสไตล์ตอนแรกคือทางเจ้าของเขามีแบบ reference หรือมี input อะไรมาไหมครับหรือว่าเราก็นำเสนอเลยว่าเนี่ยอยากเป็นบ้านจั่วจริงๆโอนเนอร์ก็มีความรู้ทางด้านสถาปัตย์พอสมควรอะไรเงี้ยแกก็ว่าบ้านเนี่ยไม่ได้มาบ่อยเอาอะไรที่มันดูแลง่ายที่สุดแล้วกันครับพอง่ายที่สุดเนี่ยก็จะเป็นแบบสไตล์แบบไทยโมเดิร์นหรือท็อปพิคอลถ้าเป็นสไตล์พวกนี้หลังคาก็จะอยู่นอกบ้านเลยเนาะไม่เหมือนสไตล์โมเดิร์นทั่วไปอะไรเงี้ยมันคือลดความเสี่ยงในเรื่องของการเซอร์วิสหรือแบบมีฝนมีพายุมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยป้องกันในการเกิดความเสียหายได้อะไรอย่างเงี้ยครับเอาโมเดิร์นกับไทยมาจับกันนะครับแต่ว่าโดยแก่นจริงๆด้วยของฟังก์ชันน่ะผมจับบ้านนี้เหมือนบ้านไทยก็คือว่าด้านล่างเป็นใต้ถุนเป็นส่วนที่เป็น common area หรือเป็นส่วนที่แบบสมาชิกทำกับข้าวแล้วมาทานข้าวดูหนังอะไรอย่างเงี้ยข้างล่างแล้วก็ค่อยแยกย้ายขึ้นไปข้างบนไปนอนหรือพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ลักษณะใต้ถุนที่โฟร์บอกก็คืออย่างข้างหลังที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยจะมีประตูบานเลื่อนที่เปิดออกได้ให้โล่งๆเลยหรือจะเป็นปิดก็ได้เหมือนกันปิดก็ได้ในเรื่องความปลอดภัยด้วยแหละป้องกันระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ก็สามารถปรับได้อยู่ว่าโอเคเวลาเปิดลมมันก็พัดตลอดมันก็เหมือนอยู่ใต้ถุนจริงๆวันไหนถ้ามันอากาศร้อนจริงๆช่วงแบบมีนาเมษาอะไรอย่างเงี้ยก็ปิดประตูแล้วก็เปิดแอร์มันก็ยังได้เขาเรียกอะไรคลุมกลืนกับธรรมชาติอยู่เพราะว่าซ้ายกับขวามันเป็นกระจกหมดเลยมันก็เห็นแลนด์สเคปข้างหน้าข้างหลังได้ทั้งหมดนะครับคือข้างหน้าเป็นสระขนาดใหญ่ข้างหลังก็จะมีสวนก่อนเป็นสวนครัว
ใช่เป็นสวนก็จะอนาคตเนี่ยนี่แกเริ่มลงผลไม้แล้วมีผลไม้แล้วก็มีผักสวนครัวแล้วก็ข้างหลังจริงๆมันเป็นสระเลี้ยงปลาเราก็สร้างแหล่งอาหารอะไรไว้ในพื้นที่ของเราเองด้วยนะใช่ใช่ใช่ทีนี้ในส่วนของเราลงดีเทลเรื่องของฟาซาดหรือเรื่องวัสดุต่างๆที่เลือกใช้ไล่จากพื้นก่อนแล้วกันพื้นก็จะเป็นง่ายๆเลยก็เป็นไม้เทียมเนาะเพราะว่าถ้าเป็นไม้จริงก็ดูแลรักษายากหน่อยกับเอาเป็นไม้เทียมมาทดแทนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผนังก็เอาหินมากุแทนอะไรหินนี้ก็ราคาก็ไม่ได้แพงมากอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็มาวางแพทเทิร์นให้มันดูแบบรู้สึกเป็นแรนดอมหน่อยก็ฝ้าก็เป็นฝ้าไม้เทียมเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ครับแล้วก็มาทาสีแบบย้อมสีให้มันใกล้เคียงและมูดแอนโทนที่เราต้องการครับแล้วก็จะมีเรื่องของวัสดุทดแทนเช่นที่เสาข้างบนก็ตอนแรกก็สเปคไว้เป็นไม้แหละแต่พอเรื่องของ maintenance เราก็ปรับเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมที่เป็นสีเทียบกับสีไม้แล้วกันอะไรเงี้ยจะได้ดูแลง่ายหน่อยเหมือนทำเป็นเสาคู่ใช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 ่ตั้งใจเป็นดีเทลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นอลูมิเนียมที่กรองด้านหน้าด้วยด้านหน้าบ้านเพราะว่าฝั่งนั้นที่มันตกก็พยายามให้กรองเรื่องของแดดเรื่องของอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะให้แดดมากระทบกับตัวบ้านนอกจากนั้นก็คือจะเป็นผนังขาวแล้วใช่ใช่ซึ่งตอนแรกพี่รู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นบางอย่างคืออาจจะไม่ได้ชัดมากนะแต่มันก็ขาวไม้แล้วก็จะมีแค่ผนังหินเนี่ยที่เป็นสีเข้มเท่านั้นที่มาตัดนะใช่ใช่คือจริงๆก็ไม่ได้มีพี่แก๊ปทักคนแรกนะจริงๆเพื่อนของโอนเนอร์เขาทักตกลงทำบ้านสไตล์ญี่ปุ่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆไม่ได้มีความตั้งใจเลยแต่ว่าด้วยที่บอกว่าเป็นไทยโมเดิร์นพอมันตัดเรื่องของดีเทลบางอย่างอะไรเงี้ยเพื่อให้อย่างที่บอกคือเซอร์วิสง่ายที่สุดอะไรเงี้ยมันเลยกลับกลายเป็นมีกลิ่นอายญี่ปุ่นหน่อยๆอะไรเงี้ยครับแต่นึกออกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบถูกตั้งใจคิดมาขนาดนั้นแต่แค่ว่าด้วยลักษณะบางอย่างของเอลิเมนต์ที่เราเลือกใช้เนี่ยอย่างตรงนี้ที่มันมีเป็นระแนงไม้ซี่ๆอย่างเงี้ยอันนั้นคือไม้จริงใช่ไหมฮะนี่เป็นไม้จริงก็คือจะมีบางส่วนที่เป็นซี่ๆที่เป็นไม้จริงผสมใช่เป็นใช่ผสมบางอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าคือเราอยากให้มีดีเทลแหละไม่อยากให้เป็นผนังที่มันเพลนครับแต่ก็จะเลือกเป็นส่วนที่อยู่ภายในเข้ามาหน่อยหลบแดดหลบฝนหน่อยอะไรเงี้ยเซอร์วิสก็อาจจะน้อยลงครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้เดี๋ยวให้โฟร์สพาไปดูข้างในกันได้นี่เราก็เดินเข้ามาในบ้านแล้วนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เข้าจากประตูทางเข้าหลักที่โฟร์ตั้งใจไว้นะอันนี้ก็ถือว่าเราเดินแบบช็อตคัทเข้ามาเลยแต่เดี๋ยวเราให้เล่าย้อนนิดนึงว่าถ้าสมมติว่าเราเข้าแบบถูกต้องตามปกติเวลาจอดรถเสร็จปุ๊บจากที่จอดรถมันจะมีทางเข้ากี่ทางเข้ามายังไงได้บ้างฮะโอเคก็จริงๆทางเข้ามันจะมีแค่มี2ทางแล้วกันก็คือจอดรถเสร็จปุ๊บข้างหน้าจริงๆก็เป็นสเต็ปขึ้นมานะยกสเต็ปจากถนนมานะครับ3สเต็ปก็คือเลยใช้หินที่เป็นสีดำต้องการปรับโหมดว่าโอเคมันมาส่วนที่อีกส่วนหนึ่งแล้วนะอะไรเงี้ยของบ้านหลังนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเข้ามาเนี่ยมันจะมีผนังที่เป็นหินดำเพื่อต้องการยังไม่ให้เซอร์ไพรส์ก่อนหรือจะเพื่อปกปิดก่อนว่าเข้ามาปุ๊บยังไม่เจออะไรก่อนแล้วก็พอเปิดประตูเข้าบ้านมาปุ๊บมันก็จะเจอสเปซที่ยังแคบอยู่แต่ค่อนข้างสลัวหน่อยจะเป็นโฟเย่ที่แบบสลัวมืดๆหน่อยใช่ต้องการปรับโทนเหมือนเราจะแบบพักผ่อนตอนนอนนะพี่ก่อนนอนเราจะปรับไฟให้มันสลัวเนาะอันนี้ก็เหมือนกันเหมือนเรามาจากข้างนอกความวุ่นวายก็ค่อยปรับอารมณ์มูดตัวเองให้ค่อนข้างเงียบเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นว่าไม่มีอะไรเลยใช่เหมือนเป็นผนังเรียบๆแต่ว่าก็คือจะกรุบเป็นเหมือนไม้ซี่ๆอย่างนี้นะใช่จริงๆผนังไม้ตรงนั้นมีห้องซ่อนอยู่เนาะอย่างที่บอกว่าฝั่งด้านประตูทางเข้าเป็นทิศตะวันตกผมก็เลยดีไซน์ให้ฝั่งที่เป็นห้องเซอร์วิสก็คืออย่างเช่นห้องไฟห้องเก็บของแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยอยู่ทางด้านฝั่งนู้นคือดูทำผนังมาเนียนเลยแต่จริงเป็นประตูผลักเข้าไปได้ใช่ก็จะมี1ห้องน้ำแล้วก็1ห้องเก็บของแล้วก็1ห้องไฟด้วยข้อดีก็คือว่าพอฟังก์ชันที่เป็นเซอร์วิสอยู่ฝั่งนู้นพอมันร้อนมันไม่เป็นไรอย่างเช่นห้องน้ำเนี้ยมันรับความร้อนดีเพราะห้องน้ำจะได้แห้งเนาะเรื่องแบคทีเรียอะไรก็จะเกิดน้อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็เหมือนเป็นบัฟเฟอร์เป็นอะไรด้วยใช่ไหมที่โฟร์บอกพี่ใช่เป็นบัฟเฟอร์ไม่ให้เข้ามาอุณหภูมิร้อนใช่มาถึงตรงนี้เนี่ยที่เรายืนตรงเนี้ย
มันเย็นนะอย่างเงี้ยหมายถึงไม่ต้องอย่างที่บอกไม่ต้องเปิดแอร์เลยเนี่ยเรายืนตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็มีอีกประตูหนึ่งที่ก็ถูกซ่อนเนียนๆเหมือนกันก็เป็นประตูที่ขึ้นไปบันไดชั้น2เหมือนกันใช่ก็กันผลักเพราะว่าเนียนมากก็ไม่ให้ใครรู้แหละก็คือคอนเซ็ปต์เลยครับใช่แต่คือระหว่างที่เราเดินมาจะรู้สึกว่ามันดูมืดๆสลัวๆทึมๆนะใช่พอเรามาค่อยออกมาตรงนี้ก็จะมาเจอตรงนี้คือต้องการอย่างที่บอกพอบีบสเปซปรับอารมณ์แล้วปึ๊บเราก็อยากให้แบบระเบิดสเปซที่มันผ่อนคลายระเบิดออกกว้างใช่สว่างเลยนะใช่แล้วก็ให้พูดถึงอีก1ทางเข้าโอเคลืมไปแล้วสิเมื่อกี้ตรงนี้ด้านขวามือเนาะจริงๆจะเชื่อมต่อกับที่ฝั่งโรงจอดรถนะครับก็สามารถเดินขึ้นมาจากตรงนี้เพราะว่าจริงๆตั้งใจให้เป็นส่วนของเซอร์วิสแหละอย่างเช่นไปตลาดมาอะไรอย่างเงี้ยซื้อกับข้าวมาไม่ต้องเดินผ่านส่วนด้านหน้าของเราที่เป็นข้างในเมื่อกี้ก็เดินข้างหลังแล้วก็เข้ามาด้านขวามือได้เลยแล้วก็เจอตรง pantry เลยข้างนอกเลยง่ายสุดแล้วก็อย่างตัวที่เชื่อมต่อที่เป็น walkway เมื่อกี้ที่ไปอาคารหลังเล็กอะไรกันก็คือพอเดินถือถุงกับข้าวอะไรที่เป็นของสดมาก็เข้าในได้เลยได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่มี2ทางคุณพ่อคุณแม่มาก็จอดรถข้างหน้าแล้วเขาก็เดินตามทางได้เลยทีนี้พอมาถึงฟังก์ชันตรงกลางก็คือแผนหน้ากระดานตามบ้านที่เป็นบ้านหน้ากว้างเลยตามยาวเลยก็คือ pantry แล้วก็ส่วนที่เป็นโต๊ะทานข้าวแล้วก็เป็นโซฟาเลยครับก็เป็น Open Plan ใช่ Open Plan กันหมดเลยใช่แต่ก็จะเห็นว่าอย่างไอแลนด์ในตรงนี้ก็เลือกเป็นโทนสีเข้มนะสีเข้มเพื่อต้องการตัดกับองค์รวมของห้องอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ให้มันกลืนไปเลยอย่างเงี้ยชุดครัวก็เป็นเทาๆหน่อยใช่แต่ว่าพื้นเนี่ยกระเบื้องขาวเลยใช่ครับนั่นแหละจริงๆอยากจะพรีเซนต์ตัวนี้มากเลยจริงๆอันนี้เป็นไอเดียของทางโอนเนอร์นะครับปกติทั่วไปไอแลนด์เราตรงนี้จะเป็นทึบใช่ไหมแต่อันนี้จริงๆเขาสามารถเปิดเซอร์วิสได้นะครับพี่ใช่ก็คือทำเป็นตู้เก็บของได้1เป็นตู้เก็บของ2อนาคตสมมุติว่าตรงนี้มีเรื่องของท่อรั่วอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเซอร์วิสตรงนี้ได้เลยใช่ก็สะดวกต่อการเซอร์วิสเลยใช่แล้วก็เรียบร้อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับแล้วก็ตอนนี้ก็โต๊ะกินข้าวก็เป็นโต๊ะที่วางด้านนี้นะก็เป็นชุดไม้เนาะแล้วก็เป็นมีหวายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยให้เข้ากับบรรยากาศจากแพนทรีแล้วก็ไดนิ่งครับตอนนี้เราเดินมาดูส่วนของลิฟวิ่งกันใช่ครับผนังก็เป็นหินที่เป็นหินเผาเนาะจริงๆมันจะมี texture ของหินด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่ค่อนข้างจะสากพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยอย่างตัวผนังหินที่เป็นโทนเทามันก็จริงๆก็จะล้อกันกับพวกชุดครัวนะใช่เหมือนเป็นแบ็คกราวด์ซ้ายกับขวาเนาะซ้ายสุดกับขวาสุดครับแล้วก็ส่วนของประตูบานเลื่อนเนี่ยก็จะเลือกมาเป็นเหมือนแบบเป็น3บานใช่ไหมฮะ3บานลากจูงสามารถเก็บได้แค่บานหนึ่งเพราะว่าจะได้หน้ากว้างได้เยอะเวลารับลมเนี่ยได้เยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีบาน1บานที่เป็นมุ้งลวดใช่ในการเรื่องของยุงหรือสัตว์แมลงอะไรเงี้ยเวลาเราเปิดประตูทิ้งไว้อะไรเงี้ยครับก็ถือว่าจริงๆไม่ว่าจะอยู่มุมไหนก็สามารถจะเสพวิว2ฝั่งได้เลยนะใช่แล้วตรงไปตรงมาที่บอกดีไซน์คือพอเราอยู่กับธรรมชาติเราเสียดายเนาะว่าพอเรามาอยู่กับเขาแล้วเนี่ยบริบทเขาแล้วเนี่ยเราพยายามให้เรากลมกลืนกับบริบทให้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับครับพอขึ้นมาชั้น2ก็จะมีการทำประตูปิดกั้นแบบแยกเป็นสัดส่วนเลยนะสัดส่วนเลยเพราะว่าต้องการความปลอดภัยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าขึ้นมาข้างบนก็ล็อกอีกชั้นหนึ่งได้ใช่แล้วก็พอเข้ามาปุ๊บก็จะเจอในส่วนของที่เป็นพื้นที่ที่เป็น Family แล้วกันเพราะว่าอย่างที่เห็นด้านหลังมีเกมด้วยทีวีเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเล่นฟีฟ่าป่ะฮะเล่นเดี๋ยวได้เลยเดี๋ยวเจอสักแมตช์ได้เดี๋ยวรีบถ่ายเลยได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเป็นเล็กๆอย่างเงี้ยก็จะมีพื้นที่ที่เป็นแพนที่เล็กๆข้างหลังโซฟาหลังมุมกว้างนี่นะแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีในส่วนที่เป็นเผื่อไว้สำหรับฟิตเนสตอนนี้ก็ยังเป็นโล่งๆอยู่นะใช่แต่ว่าฟิตเนสเนี้ยแกก็สามารถปรับฟังก์ชันได้นะผมวางเรื่องของงานระบบไฟฟ้าไว้สำหรับการวางเตียงด้วยเพื่ออาจจะเป็นห้องนอนแขกในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เป็น2ฟังก์ชันในห้องเดียวกัน
แล้วก็มีประตูที่ออกไประเบียงได้ด้วยใช่นะครับตรงนี้ก็ระเบียงจริงก็ยาวขนาดกับห้องนอนเหมือนกันด้านหน้าเลยก็คือเชื่อมต่อกับส่วนของห้องนอนหลักได้เลยใช่ครับยาวตลอดเลยครับแล้วก็มี2ห้องใช่ไหมฮะ2ห้องอย่างที่บอกฝั่งเนี้ยก็จะตรงกับทางเข้านะครับจะเป็นห้องเก็บของกับเป็นห้องพักนะครับอันนี้ก็คือฝั่งทิศตะวันตกก็ใช้น้อยที่สุดก็ให้อยู่ห้องนี้ไปอย่างเงี้ยรวมถึงบันไดเองก็ถือว่าอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็โดนแดดก็เยอะเหมือนกันอย่างเงี้ยครับก็เลยให้อยู่ฝั่งนี้ไปโอเคครับแล้วก็ถ้าเราดูด้านหลังตรงนี้ลึกๆเข้าไปจะเห็นว่าก็ยังมีอีก1พื้นที่นะมีก็คือจริงๆเป็นโต๊ะทำงานสำหรับ2ท่านนะครับแล้วก็จริงๆจะมีหน้าต่างบานใหญ่ที่เป็นบานเฟียมเลยอันนี้เป็นบานเฟียมเลยก็คือเปิดสุดเลยแล้วก็จะมองเห็นในส่วนที่เป็นสระของข้างหลังที่เป็นปลูกผักแล้วก็สระเลี้ยงปลาข้างหลังก็ทำงานแล้วก็ได้วิวหลังบ้านไปใช่โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนหลักกันครับได้พอเปิดประตูเข้าห้องนอนหลักมาแล้วคือแบบลมก็แบบตีหน้าเลยนะเหมือนกันฟังก์ชันห้องนอนใหญ่เนี่ยเหมือนเปรียบเสมือนของมันข้างล่างเลยก็คือพอเปิดตรงนี้ปุ๊บข้างหลังเปิดลมมันก็จะโฟล์ตลอดใช่โฟล์ตลอดแล้วก็เห็นวิวสระกว้างๆอันนี้ก็จะเป็นมุมเดียวกันแต่ว่าคนละระดับใช่ก็จะเห็นมุมมองที่แตกต่างกว้างขึ้นจากเมื่อกี้เราเห็นด้านล่างแล้วก็เห็นแค่ต้นไม้อาจจะบังหน่อยแต่พอเราขึ้นชั้น2เนี่ยเราก็จะมองผ่านที่เป็นผ่านยอดต้นไม้ไปแล้วก็จะเห็นมุมมองที่มันกว้างขึ้นครับใช่ทีนี้ในส่วนของการดีไซน์ก็อย่างที่เราบอกว่าฟังก์ชันมันก็ถูกแผ่ออกแล้วภายในห้องนอนเองก็ดูเรียบง่ายนะฮะไม่มีอะไรเลยก็คือมีเตียงมุมนั้นก็เป็นมุมทำงานโต๊ะทำงานทีนี้ให้พูดถึงวัสดุนิดนึงก็จะเห็นว่ามีวิธีการเลือกวัสดุที่คำนึงถึงเรื่องของการ maintenance เหมือนกันโอเคได้ก็จริงๆพอมูดโทนเราเป็นโทนไม้เนาะเป็นหลักอะไรเงี้ยแต่พอมันอยู่คนละพื้นที่อย่างภายนอกกับภายในเนี่ยการเลือกวัสดุก็ต้องคำนึงถึงเรื่องการเซอร์วิสหรือว่าระยะยาวที่ต้องมาไม่ต้องมาเซอร์วิสบ่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ข้างในจริงๆก็เลือกเป็นทดแทนนะครับก็คือ FPC เราก็จะเห็นตั้งแต่ส่วนข้างนอกแล้วนะคือชั้น1เมื่อกี้ที่บอกเป็นกระเบื้องสีขาวใช่พอขึ้นบันไดที่เป็นไม้จริงแล้วก็ส่วนชั้น2ทั้งหมดเลยทั้ง Family ข้างนอกอะไรก็ FPC หมดเลยใช่ครับปูเป็นลายก้างปลาครับใช่นั่นแหละแล้วก็ส่วนข้างนอกก็ยังคงเป็นลายไม้เหมือนเดิมแต่ว่าปรับให้เป็นกระเบื้องเพราะว่าอย่างที่บอกคือบางทีอาจจะมีขี้นกพอเป็นกระเบื้องเราก็สามารถแบบราดน้ำแล้วก็ใช้แปรงขัดได้เลยนะครับแล้วก็จริงๆการวางแนวกระเบื้องไม่เหมือนทั่วไปเนาะทั่วไปมันจะวางขนานกับตัวบ้านเนาะอันนี้ก็วางเป็นแนวฉากนะครับเนื่องจากว่าเวลาเราล้างเนี่ยผมก็จะปรับสโลปไปข้างนอกให้น้ำมันไหลตามร่องจะได้ไม่ต้องมีน้ำเนี่ยติดอยู่ที่ร่องอะไรจะมีกัตเตอร์เล็กๆนะครับกัตเตอร์ก็จะเป็นที่กรองน้ำก่อนที่จะลงส่วนที่เป็นโอเวอร์โฟลว์ด้านล่างแล้วก็ฟอร์เนนข้างล่างแต่จุดหนึ่งที่อยากให้สังเกตก็คือเรื่องของสเปซตรงนี้มันคือมันค่อนข้างโปร่งมากนะโปร่งและส่วนหนึ่งที่ว่ามันก็ส่งผลกับพาวเวอร์ชั่นของตัวบ้านด้วยที่มันดูสูงใหญ่อะไรเงี้ยใช่ก็ได้ประโยชน์ด้วยในเรื่องของทั้งความสวยความงามเนาะของตัวสถาปัตยกรรมเองกับในเรื่องของสเปซที่เราได้ความโปร่งมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของประหยัดในเรื่องของวัสดุด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือทำฝ้านะครับให้ล้อกับตัวหลังคาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับตัวที่เป็นฝ้าเนี่ยก็จะติดตั้งระหว่างที่เป็นตัวจันทันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพอฝ้าหลังคาเราเป็นอย่างเงี้ยฝ้ามันยกสูงแล้วเรื่องอุณหภูมิอะไรเงี้ยมันก็จะลอยอยู่ข้างบนเนาะไม่ค่อยลงอากาศร้อนไม่ค่อยลงมาข้างล่างครับใช่แต่ข้อจำกัดแล้วกันถ้าสังเกตนะมันก็จะมีเรื่องของนกก็ดีอะไรอย่างเงี้ยหรือจิ้งจกก็ดีอย่างที่บอกเมื่อกี้นะตอนแรกก็คำนึงแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ก็เป็นประสบการณ์เนาะให้เราคำนึงถึงในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยว่าข้อจำกัดของบ้านแต่ละประเภทของแต่ละสไตล์มันก็จะมีจุดบกพร่องหรือจุดเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าสมมติว่าเขามาอยู่บ่อยๆแล้วทำการดูแลเรื่อยๆก็จะจัดการเรื่องนี้ไปได้ใช่ลดน้อยลงอาจจะมีน้อยบ้างน้อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จริงๆราวกันตกกระจกเนี่ยจริงๆตั้งใจเพราะว่าอย่างที่บอกคือถ้าเรานอนอยู่เนี่ยระดับสายตาที่นอนอ่ะก็จะได้เห็นใช่ไม่ต้องบังคือเคลียร์ไปเลย
แล้วก็อย่างเมื่อกี้เราย้ำอีกทีนึงเรื่องของ proportion หรือเรื่องการที่โฟร์สพยายามจะดึงให้หลังคามันสูงขึ้นอ่ะจริงๆก็เป็นการเปิดมุมมองให้มันกว้างขึ้นใช่ให้มันใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้มันแบบบดบังสายตาเลยใช่แต่นี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องเลือกเอานะฮะว่าการที่เราทำทุกอย่างสเกลใหญ่ขึ้นอ่ะแน่นอนการปรุงรักษาสมมติอยากจะไปจัดการอะไรข้างบนเนี่ยก็จะยากขึ้นค่าใช้จ่ายด้วยอะไรเงี้ยก็คือเป็นข้อจำกัดเนาะได้ครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูส่วนด้านหลัง walk-in closet กับห้องน้ำต่อฮะโอเคได้ครับตอนนี้เราเดินมาถึงห้องน้ำแล้วห้องน้ำครับแต่ว่าเดี๋ยวย้อนนิดนึงว่าเมื่อกี้จากห้องนอนก็คือจะเจอ walk-in closet ก่อนใช่ครับแล้วก็พอเข้ามาถึงห้องน้ำเนี่ยการวางแผนในส่วนห้องน้ำเนี่ยมีความน่าสนใจเพราะว่าพอเรามาถึงปุ๊บเนี่ยคือจะเจออ่างระยะค่อนข้างจะประชิดนิดนึงนะเป็นแบบอ่าง His and Her นะครับใช่ก็แยกกันใช้เนาะมันก็สะดวกกันเพราะใช้พร้อมกันได้นะครับแล้วก็จริงๆตัวอ่างอ่ะถ้าเห็นก็คือเป็นวัสดุที่เป็นหินสังเคราะห์เนาะสมัยนี้ก็นิยมกันเยอะนะครับข้อดีของมันก็คือว่าไม่มีรอยต่อในเรื่องของการเกิดคราบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะน้อยแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะครับแล้วก็สามารถเลือกจริงเลือกลายเลือกสีได้นะนี่แล้วก็เลือกเป็นลายหินอ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เมื่อกี้ที่พี่บอกไปว่าส่วนของอ่างเนี่ยมันค่อนข้างจะประชิดเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วโฟนเนี่ยตั้งใจเว้นพื้นที่ข้างหลังไว้ให้กับอะไรบางอย่างใช่ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเป็นไฮไลท์เดี๋ยวเราได้ค่อยพูดถึงนะเดี๋ยวเราพาไปดูแต่ตอนนี้อยากให้พูดถึงด้านหลังตรงนี้อีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจก็คือเหมือนเป็นลอนดรี่เลยนะฮะลอนดรี่ก็อย่างที่บอกคือเป็นด้านหลังพี่แกเนี่ยเป็นห้อง walk in ใช่ไหมครับพอเราถอดเสื้อผ้าหรือมาบางทีล้างหน้าแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยก็โยนเสื้อผ้าไว้ข้างหลังให้เลยพอโยนปุ๊บก็ซักก็มันจะมีระเบียงข้างหลังอีกทีนึงแล้วก็ตากก็คือทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องไปเดินผ่านข้างล่างไปข้างล่างเลยใช่อันนี้คือเข้าห้องน้ำปุ๊บก็จบในห้องเดียวอยู่ในตัวเลยอย่างเงี้ยก็คืออันนี้วางเครื่องซักผ้าไว้แล้วแต่จริงๆจะวางเครื่องอบไว้ด้วยก็ได้พื้นที่เผื่อเหลือเลยครับครับนั่นแหละโอเคฮะเดี๋ยวให้โฟร์พาไปดูด้านหลังโอเคที่เป็นไฮไลท์เนาะนี่ฮะคือเป็นชาวเวอร์แบบใหญ่มากแล้วด้านบนก็คือเป็นเลนชาวเวอร์ไซส์ใหญ่เลยใช่เลนชาวเวอร์จริงๆก็คืออาบน้ำแป๊บเดียววิ่งผ่านน้ำได้ก็ยังเปียกนี่คือแบบพร้อมกัน2 คนก็ได้เลยได้2 คนได้จริงๆโจทย์ฟังก์ชันจริงๆคือ requirement ของ owner คือต้องการแบบโซนเปียกที่ไม่อยากกั้นกระจกใช่เพราะว่าเขากลัวเรื่องคราบสบู่คราบน้ำเนาะบางทีต้องความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยดีไซน์ให้พื้นที่ที่เป็นส่วนเปียกเนี่ยให้กว้างหน่อยครับมีกัตเตอร์โดยรอบคือสมมติยืนอาบอยู่ตรงกลางกระเด็นไปก็คือเนี่ยเราทำพื้นที่ส่วนนี้ให้มันกว้างที่สุดนะใช่จะได้ไม่ต้องมีกระจกมากั้นใช่อะไรเงี้ยห้องน้ำก็ดูต่อเนื่องดูกว้างขึ้นด้วยก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ห้องน้ำอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆนะฮะใช่แล้วก็เอาโถปัสสาวะกับโถสุขภัณฑ์แยกกัน2 ฝั่งอะไรเงี้ยแยกฟังก์ชันในการใช้ทายหนักทายเบาแล้วก็จริงพอตรงนี้เป็นเปียกปุ๊บก็จะดีไซน์ในเรื่องของหน้าต่างเนาะมีทั้งส่วนนี้2 ส่วนเพราะว่าถ้าสังเกตคือเนี่ยพอเรามาเมื่อเช้าเจ้าของบ้านก็อาบน้ำนะแป๊บเดียวพื้นมันก็จะแห้งเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็อย่างที่บอกเลยพอแห้งไวเนี่ยเรื่องของคราบเนี่ยก็เกิดขึ้นได้น้อยแล้วก็เรื่องแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นยากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ต้องบอกตามตรงเลยครับว่าจริงๆรูปแบบห้องน้ำแบบเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เป็น typical ที่เราใช้กันบ่อยๆนะคือพี่เชื่อว่ามันก็คงมีน้ำกระเด็นบ้างมีบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวบางทีเวลาเรานั่งอยู่ก็อาจจะรู้สึกว่าแบบมันก็ไม่ได้ส่วนตัวซะทีเดียวอะไรเงี้ยใช่แต่เรามองเหมือนกับว่ามันเป็นฟีลเวลาเราไปรีสอร์ทก็ได้นะที่บางทีมีอ่างตั้งแบบตรงกลางพิเศษเลยหรือบางทีเนี่ยวิธีการวางสุขภัณฑ์ต่างๆเขาก็จะเป็นแบรนด์ที่ไม่ใช่ typical ทั่วไปก็เป็น experience ที่มันพิเศษขึ้นใช่ครับอันนี้ทำเป็นที่นั่งไปด้วยนะที่นั่งด้วยเผื่อที่นั่งอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ที่วางสบู่หรือของอะไรเงี้ยก็จะฝังไว้ในผนังไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดูบ้านเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็มานั่งริมน้ำกันเขาทำพิงช้าไว้
พี่เชื่อว่าบ้านลักษณะเนี้ยมีหลายคนเองก็อยากจะมีนะมันก็มีข้อจำกัดหรือมีข้อเสียบางอย่างจริงๆอย่างพี่เจ้าของเนี่ยพอดีก็เป็นอย่างที่โฟร์บอกว่าเขาเป็น3 ลิกด้วยใช่แล้วก็มีความรู้เคยเป็นผู้รับเหมาอะไรมาก่อนด้วยนะซึ่งมันมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพี่เขาบอกว่าเวลาเรามาซื้อที่ต่างจังหวัดอะไรแบบเนี้ยเราอาจจะเห็นภาพสุดท้ายแล้วแต่จริงๆก่อนที่จะมาเป็นแบบเนี้ยมันก็มีคอสมันมีค่าใช้จ่ายกับการจัดการระบบต่างๆที่บางทีเราคิดไม่ถึงเหมือนกันนะเยอะนะอยากให้โพสแชร์ให้ฟังนิดสมมติเอาเรื่องน้ำเรื่องไฟอะไรแบบนี้ก็โอเคเอาเบื้องต้นเลยแบบว่าอย่างไม่เหมือนในกรุงเทพเนาะเพราะว่าอย่างกรุงเทพเนี่ยเรื่องสาธารณูปโภคเนี่ยอย่างน้ำไฟมันก็ถึงหน้าบ้านหน้าที่ดินเลยนะแต่ที่นี่มันไม่ถึงมันก็เข้ามาอีกพอมันเข้ามาอีกเนี่ยค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่ต้องเสียก็คือ1เรื่องของการแบบเดินท่อร้อยสายไฟซึ่งอันนี้มันก็ระยะเกือบประมาณ100 เมตร100 กว่าเมตรและนี่คือเขาก็ตั้งใจเอาลงดินด้วยใช่เอาลงดินยิ่งแพงกว่าเดิมอีกใช่แพงกว่าเดิมอีกแกบอกว่าหลายแสนอยู่เหมือนกันนะใช่หลายแสนถ้าปกติก็คืออาจจะเป็นตั้งเสามาเรื่อยๆใช่ถ้าตั้งเสาคือถ้าตั้งเสามันก็ประหยัดสุดแหละแต่แกก็อย่างที่บอกคือเขาดีไซเนอร์เหมือนกันแกก็เฮ้ยความสวยงามด้วยวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลอดใต้ดินมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นคอร์สที่เพิ่มขึ้นพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องน้ำด้วยเรื่องน้ำเนี่ยเมนหลักมันก็เข้ามาแล้วก็ค่าใช้จ่ายเรื่องท่อประปาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จริงต้องสำรองเรื่องของน้ำพวกบาดาลอะไรเงี้ยก็จะช่วยจะได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับในเรื่องของแชร์เรื่องค่าน้ำเพราะว่าอย่างที่เห็นคือสวนเราเยอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็มีโซล่าเซลล์ที่เป็นปั๊มน้ำมันก็ช่วยได้อีกอะไรอย่างเงี้ยใช่นี่ก็เป็นทั้งคอร์สที่เพิ่มขึ้นแต่ก็เห็นว่าเขาก็มีการนำน้ำตรงนี้มาใช้ในการลดทั่วไปใช่ไหมใช่ประหยัดเนี่ยก็ใช้เป็นโซล่าเซลล์มีโซล่าเซลล์แผงแล้วปั๊มน้ำขึ้นลดได้เลยครับแต่ว่าอย่างเรื่องที่นี่ที่เป็นเรื่องแบบการไม่มีท่อสาธารณะอะไรเงี้ยอันนี้ให้โพสอธิบายนิดนึงได้ไหมโอเคปกติถ้าบ้านตามกรุงเทพเนาะที่มีท่อสาธารณะอยู่ด้านหน้าแล้วเนี่ยก็จะเป็นการแบบจากห้องน้ำมาส่วนที่เป็นถังบำบัดหรือถังแซกแล้วก็ออกถังพักเนาะแล้วก็ค่อยออกข้างนอกแต่ทีเนี้ยก็จะที่เนี่ยหรือต่างจังหวัดจริงๆมันก็เหมือนกันเพราะว่าท่อสาธารณะมันไม่ถึงเราก็พอลงจากห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นถังบำบัดเสร็จแล้วก็จะเป็นบ่อซึมมันจะเป็นคล้ายๆสมัยก่อนจะเป็นบ่อเกลอะกับบ่อซึมใช่ไหมแต่เนี่ยเราเปลี่ยนจากบ่อเกลอะเนี่ยเป็นทางแซกเพราะว่ามันมีจุลินทรีย์บำบัดแล้วพอเป็นบ่อซึมแล้วก็ค่อยไหลให้ซึมลงในดินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่นี่มันก็จะมีท่อที่ออกอาจจะเป็นออกที่สระด้านหน้ากับสระด้านหลังใช่ก็ที่มันกองไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็สมมติเป็นเรื่องแค่เบื้องต้นนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากำลังมองถึงเรื่องการทำสวนการปลูกพืชต่างๆเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องใหญ่เหมือนกันวัชพืชอะไรที่แบบเยอะแยะเลยนะใช่คือที่นี่ก็เยอะเนาะโดยพื้นที่มันเยอะคอร์สที่มันเพิ่มขึ้นก็คือประจำเดือนแล้วกันที่มันผูกพันกับเราเนาะใช่ก็คือ1คนตัดหญ้าดูแลต้นไม้รดน้ำต้นไม้มีบ่อปลาบางคนอาจจะยังคิดไม่ถึงว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายที่แฝงกับมันด้วยอย่างด้านหน้าตรงเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยรกมากเลยนะเป็นวัชพืชที่เป็นจอกแหน่อย่างเงี้ยครับอันนี้เขาก็ลอกก็อาจจะเป็นแบบ2 ปีครั้งอะไรอย่างเงี้ยมีค่าลอกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่หรืออย่างตรงนี้เรายกตัวอย่างง่ายๆว่าตอนแรกพี่ก็ถามโฟนนะใช่ทำไมถึงมีเอาหญ้าเทียมมาปูแบบนี้ซึ่งพี่เขาบอกว่าถ้าไม่ปูก็คือวัชพืชจะขึ้นเต็มเหมือนขอบเลยด้านเหมือนขอบเลยครับซึ่งก็ต้องเสียค่าจ้างคนมาตัดเรื่อยๆนี่ก็อาจจะเป็นวิธีคุมหนึ่งคือโอเคมันอาจจะไม่ได้สวยงามนะแต่ก็เป็นวิธีแบบป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นชะลอมันใช่ก็ดีกว่าครับแต่ก็อาจเรื่องต่างๆนี่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าพอฟังแล้วแบบจะกลัวทำให้เราไม่กล้าอะไรอย่างนี้นะจริงๆใช้คำว่ามันมีสิ่งที่ต้องคำนึงถึงก่อนแล้วกันแต่ถ้าสมมติว่าเรามีการจัดการพวกเรื่องงานระบบแบบนี้ไว้เนี่ยเวลามันมีการเมนเทนแนนซ์การซ่อมบำรุงเนี่ยมันก็จะดีขึ้นใช่แล้วก็อย่างรวมถึงเรื่องที่เราอาจจะมีคุยกันไปก่อนนั้นแล้วว่าการเลือกวัสดุที่สามารถใช้ได้ทนทานยาวๆนะใช่ทนทานแล้วก็เซอร์วิสง่ายทำความสะอาดง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีกว่านะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดพอสุดท้ายอย่างที่โฟร์บอกฮะพอเสร็จออกมาแล้วมันก็เป็นความสุขเป็นความผ่อนคลายที่เวลาเรามาถึงที่แล้วก็รู้สึกดีใช่ไหมวันที่โปรเจกต์เสร็จแล้วผมมาเก็บรูปเป็นพอร์ตของบริษัทเนาะผมก็พายเรือเพื่อไปเก็บรูปผมบังเอิญเห็นภาพความประทับใจโอนเนอร์เนี่ย2 คนเนี่ยเขานั่งชิงช้าแล้วก็นั่งคุยเล่นกันมันเป็นแบบเราก็เลยเก็บภาพได้พอดีเลยผมเก็บวิดีโอได้ด้วยใช่แล้วก็รู้สึกว่าอันนี้ดีว่าแบบเหมือนถึงว่าเขามีความสุขในการได้อยู่ในจริงๆโดยแบบ
บางทีถ้าเราถามก็อาจจะแบบรักษาน้ำใจเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอเราได้เห็นมุมมองอย่างเงี้ยรู้สึกว่าสิ่งที่เราคิดไว้ตั้งแต่ตอนแรกเรื่องออกแบบอะไรอย่างเงี้ยก็คือเรื่องของความสุขในการใช้ชีวิตเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยถือว่ามันก็ประสบความสำเร็จในมุมมองของคนออกแบบเนาะ